Logical fallacies คือการอ้างเหตุผลที่ผิดทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจไม่ว่าจะมีความผิดทางรูปแบบเนื้อหามีจุดมุ่งหมายหรือเจตนาแอบแฝงใดๆล้วนแล้วสามารถส่งผลกระทบต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้รับสารได้การอ้างเหตุผลผิดเหล่านี้มีข้อสรุปที่ไม่ถูกต้องและอาจทำให้ผู้เขียนหรือผู้พูดดูตลกเพราะขาดองค์ความรู้ในเนื้อหาที่กำลังสื่อสารอยู่ดังนั้นบัณฑิตควรหลีกเลี่ยงการใช้ fallacies ทุกรูปแบบรู้เท่าทันเจตนาของผู้ส่งสารและสามารถเห็นข้อผิดพลาดในการใช้ตรรกะของเหตุผลนั้นๆด้วยนะคะลองมาดูตัวอย่าง logical fallacies จากภาพทั้ง3ภาพนี้กันค่ะ Are we gonna let this weak shrimp run our great school? Honey, let's get married. Research says that married people are happier. You've got it all wrong, stupid. Modern men was no one like unhappy women. All dogs have 4 legs and 1 tail. I have 4 legs and 1 tail. So I must be a dog. สังเกตเห็นข้อผิดพลาดของการใช้ตรรกะและเหตุผลของผู้พูดรูปแบบที่ต่างกันแล้วนะคะเรามาทำความรู้จักกับ logical fallacies รูปแบบต่างๆกันเลยค่ะแบบที่1 ad hominem คือการอ้างเหตุผลผิดโดยมีเจตนาโดยตรงที่จะโจมตีเรื่องส่วนตัวของฝั่งตรงข้ามแทนที่จะให้เหตุผลของประเด็นหรือข้อพิพาทนั้นส่วนใหญ่เป็นเพราะมีอารมณ์ไม่พอใจร่วมอยู่ตัวอย่างเช่นIf she can't satisfy her husband, what makes her think she can satisfy the company as our senior CEO? การพูดเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เราทราบเหตุผลที่ถูกต้องว่าทำไมเธอจึงไม่เหมาะสมกับตำแหน่งประธานของบริษัทผู้พูดไปเน้นความสัมพันธ์ส่วนตัวเรื่องราวในครอบครัวของคู่แข่งแทนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการบริหารหรือการทำงานของคู่แข่งค่ะแบบที่2 red herring คือการนำเสนอข้อมูลหรือเนื้อหาที่นอกประเด็นที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาซึ่งกำลังถกเถียงกันอยู่การอ้างเหตุผลผิดแบบนี้อาจทำให้ผู้รับสารหลงประเด็นไม่ได้อยู่กับใจความสำคัญที่กำลังศึกษาอยู่ตัวอย่างเช่น COVID-19 has become one of the urgent issues we need to look into. Therefore, we must first focus our attention on this year's fundraising ideas for the community. ปัญหาโควิด -19 กับการระดมความคิดเพื่อหาเงินทุนเข้าชุมชนมีวิธีการจัดการปัญหาที่แตกต่างกันไม่ควรนำมารวบเป็นปัญหาเป็นเหตุเป็นผลกันทีเดียวในประโยคควรแยกเป็น2ประเด็นหรือไม่เช่นนั้นแล้วเราต้องหาตัวเชื่อมประโยคที่เหมาะสมโดยลำดับความเกี่ยวข้องให้ดีเช่นปีนี้เราอาจจะระดมความคิดเพื่อหาเงินทุนช่วยผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 แทนค่ะแบบที่3 hasty generalization หมายถึงการอ้างเหตุผลผิดแบบด่วนสรุปข้อมูลโดยไม่คำนึงถึงใจความสำคัญและความเป็นไปได้อื่นทำให้การสรุปนี้จึงมีข้อมูลที่เป็นองค์ความรู้จริงอยู่ในปริมาณที่จำกัดยกตัวอย่างเช่น Children in the MasterChef Junior Thailand demonstrate not only good techniques in cooking but also high proficiency in using English. It is no doubt that they all must go to good and expensive international schools. ข้อมูลที่ด่วนสรุปคือไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กพวกนี้ทุกคนต้องไปโรงเรียนนานาชาติที่ดีและแพงทำให้การให้ข้อมูลที่ได้รับอาจมีข้อเท็จจริงอยู่ส่วนน้อยข้อมูลที่ให้เป็นข้อมูลเหมารวมเพราะเด็กที่อยู่ในรายการนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนานาชาติทั้งหมดนะคะการที่พวกเขาทำอาหารเก่งพูดภาษาเก่งไม่เกี่ยวข้องกับการไปโรงเรียนที่ดีและแพงค่ะแบบที่4 circular reasoning คือการอ้างเหตุผลผิดแบบวกวนผู้ส่งสารไม่ได้ให้ข้อมูลหรือหลักฐานใดเพื่อสนับสนุนหรือเพิ่มเติมจากข้อความแรกที่กล่าวขึ้นมาก่อนได้แต่เพียงให้เหตุผลเหมือนเดิมโดยใช้คำพูดหรือวลีที่แตกต่างกันไปตัวอย่างเช่น Innovations of special effects are major components of a good film. Therefore, to succeed in filmmaking, one should never forget these important factors. ข้อความนี้กล่าวแต่เพียงว่านวัตกรรมของเทคนิคพิเศษในการถ่ายทำภาพยนตร์เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของฟิล์มที่ดีข้อความที่2
เราไม่ได้รับข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยยังพูดวนอยู่ในใจความเดิมว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จในการสร้างภาพยนตร์เราต้องไม่ลืมองค์ประกอบที่สำคัญนี้นะแบบที่ 5 slippery slope เป็นการอ้างเหตุผลผิดโดยการนำผลเล็กๆของการกระทำมาเป็นเหตุที่นำไปสู่ผลอื่นๆที่ตามมาเป็นลูกโซ่และในที่สุดก็ส่งผลสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่งผลทั้งหมดของเหตุมักไม่เกี่ยวข้องกันและแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นในประโยค Children that do not like going to school will have bad grades. When their scores are bad, they cannot go to college. They will start hanging out with bad people, start taking drugs, ending up homeless, and becoming one of the major social problems. เด็กที่ไม่ชอบไปโรงเรียนจะมีคะแนนการเรียนไม่ดีตรงนี้อาจจะดูมีเหตุผลเมื่อมีคะแนนไม่ดีก็เข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ก็อาจเป็นไปได้พวกเขาจะเริ่มคบคนไม่ดีผลข้อนี้ไม่จริงเสมอไปทำให้ผลที่ตามมาต่อไปนี้ไม่สมเหตุสมผลมากขึ้นตั้งแต่เริ่มติดยากลายเป็นคนเร่ร่อนและในที่สุดเป็นปัญหาที่สำคัญของสังคมเพราะเด็กที่ไม่ชอบไปโรงเรียนไม่ได้แปลว่าในที่สุดต้องติดยาเป็นคนเร่ร่อนและกลายเป็นปัญหาสังคมนะคะเด็กที่ไม่ชอบไปโรงเรียนในวัยเล็กๆอาจโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จได้ดังนั้นข้อความตัวอย่างนี้เป็นการกล่าวอ้างที่ไม่มีเหตุผลเลยค่ะแบบที่ 6 strawman fallacies การอ้างเหตุผลผิดแบบหุ่นไล่กาคือการกล่าวอ้างโดยตั้งข้อมูลขึ้นมาและทำให้บิดเบี้ยวหรือตีความผิดเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและเป็นการง่ายที่จะปฏิเสธข้อกล่าวอ้างของฝ่ายตรงข้ามหรือการสร้างเหตุผลให้ฝ่ายตรงข้ามดูอ่อนลงและไม่น่าเชื่อถือเท่ากับของที่ตนนำเสนอเช่น Schools should be more flexible with their uniform policy. A straw man would have said, if we give up all rules and regulations, we are going to raise an unreasonable generation that has no responsibilities toward themselves and others. ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจฟังให้ดีเราอาจจะพลาดหลงเห็นด้วยกับเหตุผลของประโยคตัวอย่างนี้ลองอ่านใหม่นะคะการที่โรงเรียนผ่อนผันเรื่องนโยบายเครื่องแบบนักเรียนไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนจะต้องยกเลิกกฎเกณฑ์ทั้งหมดและคงไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดเจเนอเรชันที่ไร้เหตุผลและไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่นหุ่นไล่กาตนนี้ได้บิดเบือนข้อมูลและทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะแบบที่ 7 black or white fallacies or false dichotomy คือการอ้างเหตุผลผิดแบบกดดันไร้ทางเลือกทำให้ผู้รับสารต้องตัดสินใจระหว่างสองทางเลือกที่อึดอัดใจทั้งคู่การกดดันแบบข่มขู่มักจะหยิบยกเหตุผลที่ขาดตรรกะอย่างมากมาทำให้ผู้รับสารต้องตอบตามที่ผู้ส่งสารต้องการเท่านั้นเช่นในตัวอย่าง You either with us or against us ถ้าเธอไม่อยู่ข้างฉันแปลว่าเธอต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามทำไมบัณฑิตจำเป็นต้องรู้จักการอ้างเหตุผลผิดรูปแบบต่างๆก็เพราะบัณฑิตจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการใช้ logical fallacy ในการเขียนเชิงโต้แย้งในงานวิทยานิพนธ์และควรสังเกตเห็นกลวิธีการโน้มน้าวจิตใจและสร้างอารมณ์ร่วมของผู้เขียนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจผิดและสร้างความสับสนได้การที่บัณฑิตได้ทำความคุ้นเคยกับ logical fallacies บัณฑิตจะสามารถนำทฤษฎีองค์ความรู้นี้มาช่วยในการอ่านและการถ่ายทอดงานเขียนของตนได้อย่างเหมาะสมบัณฑิตจะพัฒนาความเข้าใจรูปแบบการเขียนเชิง persuasive สามารถจับผิดการให้เหตุผลที่ผิดและไม่เหมาะสมได้ทั้งยังสามารถประเมินความน่าเชื่อถือของเนื้อหาข้อมูลที่อ่านโดยเฉพาะเมื่อต้องหาข้อมูลอ้างอิงจากงานวิจัยต่างๆในที่สุดบัณฑิตจะสามารถเขียนเชิงโต้แย้งได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์สามารถนำเหตุผลที่ถูกต้องตามหลักตรรกศาสตร์มาใช้พิสูจน์ประเด็นในการนำเสนองานของตนบทเรียน logical fallacy ช่วยพัฒนาทั้งทักษะการอ่านและการเขียนของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ